ตายละไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้มั้งคะเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะคะน้องขวานเดี๋ยวพี่ขับรถมารับค่ะเร็วๆเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะเหยียบให้มิดไม้เลยค่ะโอ้ยตายละเร่งนั่นแหละตามฉันมาทำไมครับผมมาส่งคุณขึ้นรถตามมารยาทไม่ต้องหรอกค่ะขอบคุณมากฉันกลับเองได้นี่คุณกำลังหนีอะไรอยู่ขอโทษนะคะฉันไม่ว่างคุยอ่ะคือฉันต้องรีบไปทำงานหนีคนอื่นอาจจะหนีได้แต่ถ้าหนีใจตัวเองอาจจะยากสักหน่อยนี่ขอโทษนะคุณกับฉันเราไม่ได้สนิทกันคุณไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันนะฉันไม่ชอบจริงสิผมขอโทษนะขวัญผมควรระลึกไว้เสมอว่าคุณคือขวัญอุมาดาราดังนางเอกยอดนิยมผมขอโทษที่ทำให้คุณเสียใจแม้ว่าผมจะทำด้วยความเต็มใจก็ตามแล้วไม่ต้องมาทวงบุญคุณทีหลังทุกครั้งมันเสียงหัวใจมันบอกฉันต้องมีสักวันที่ฉันเป็นคนต้องรถคนจอดที่ไหนอยู่ที่โรงแรมคือรถผมไปส่งมาไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวฉันโทรให้เขามารับขวัญผมขอร้องเถอะเราพูดกันแบบตรงๆพูดกันแบบมนุษย์ถอดความเป็นดาราของคุณทิ้งออกไปตรงนี้ได้ไหมขวัญปล่อยโอเคผมขอโทษที่ทำให้คุณไม่พอใจคุณไม่ต้องขอโทษตลอดเวลาคุณรู้ว่าฉันไม่ชอบอะไรแต่คุณก็ยังทำมันทุกครั้งคุณกำลังหนีตัวเองใช่ไหมฉันไม่ใช่ฉันคือขวัญอุมาจันทาลักษณ์คุณจำเอาไว้ด้วยแล้วถ้าคุณไม่ใช่ฉันคุณจะเอาเรื่องเก่าที่อยู่ในใจของคุณมาผูกกันไว้ตลอดทำไมคุณก็เหมือนกันนั่นแหละหยุดสักทีสิคุณอย่ามีความคิดตัวเองสิฉันไม่จำเป็นต้องหนีคุณเลิกยุ่งกับฉันได้แล้วผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วความจริงมันก็คือความจริงใช่ที่ผ่านมาผมผิดเองผมขอโอกาสกลับไปแก้ไขอีกสักครั้งได้ไหมไม่ต้องขอโอกาสคุณไม่ต้องแก้ไขอะไรทั้งนั้นทุกอย่างมันจบไปแล้วจบไปพร้อมกับละครเรื่องนั้นคุณไปจากชีวิตฉันเถอะตกลงผมเข้าใจคุณนะขวัญผมเข้าใจคุณทุกอย่างจริงอย่างที่คุณบอกผมสายน้ำเมื่อมันไหลไปแล้วมันไม่เคยไหลกลับแต่ผมคิดว่าคนเราสามารถกลับไปยืนที่ริมน้ำตัวที่เดิมได้เสมอแต่เวลาเมื่อมันเจ็บแล้วเนี่ยเจ็บก็ต้องจำให้ได้จำให้นานแผลครั้งนี้มันลึกเกินกว่าที่จะเยียวยาได้คุณลืมมันไปเถอะฉันอโหสิให้หรือว่าคุณกำลังวิ่งหนีใจของตัวเองฉันไม่ได้หนีและฉันก็ไม่จำเป็นต้องหนีเมื่อเวลาที่ฉันรักฉันก็บอกว่ารักฉันไม่เถียงแต่เมื่อมันหมดก็คือหมดแต่ผมไม่ใช่ประภาคินผมคือธีรัตน์นะขวัญฉันก็ไม่ใช่ฉันชนกเหมือนกันฉันคือขวัญอุมาฉันมีชีวิตของฉันมีทางเลือกของฉันไม่ได้อยู่ใต้เงาของใครถ้าคุณไม่ได้อยู่ใต้เงาของใครแล้วคุณจะหนีผมไปทำไมใจ
ขอส่งสติ๊กเกอร์แสนเก๋น่ารักที่มาพร้อมกับซุปตาดาราขวัญใจอันเป็นที่รักของคุณเติมเต็มวันของคุณใ